วัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการแพ็ครถมอเตอร์ไซค์วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแพ็ครถมอเตอร์ไซค์กันนะครับเริ่มต้นเราก็คือจะใช้แรปซีนห่อหุ้มชั้นแรกก่อนนะครับตัวแรปซีนจะค่อนข้างเหนียวนะครับจะเป็นการกันรอยนะครับรอยขีดข่วนต่างๆนะครับตรงนี้เรากันไว้หมดเลยนะครับเดี๋ยวพอเราแรปเสร็จเราก็จะใช้บับเบิ้ลนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ